ดีครับในคลิปนี้นะฮะจะพามาเก็บดาบสวยๆนะครับเก็บทีเดียวได้ถึง2อันนะฮะนี่ดาบนี้เลยนะครับมันคือดาบอะไรดาบตรงงานพิธีนะฮะบวกด้วยหินขาวเบอร์9นะครับตัวนี้ได้พลังศักดิ์สิทธิ์นะฮะถ้าเราบัฟขึ้นมาแล้วนะครับก็จะบวก100โจมตีถึงตายได้ถึง110เลยนะครับนี่แต่ต้องการความชำนาญบวก14เลยนะครับเนี่ยเรามาดูกันสิว่าเป็นอย่างไรดาบตรงเรียวยาวรูปทรงเหมือนดาบพิธีโบราณนะนักดาบฝีมือเลิศใช้เป็นดาบคู่นะครับเราทายาทแห่งตระกูลสีทองนะยังคงโหยหาความเชื่อมโยงกับอำนาจเก่าแก่หลังตระกูลล่มสลายนะครับทักษะต่อสู้ดาบทองไขว้ดาบ2เล่มแล้วใส่พลังโจมตีศักดิ์สิทธิ์ระหว่างใช้งานถ้าโจมตีหนักจะเปลี่ยนเป็นการโจมตีต่อเนื่องดาบคู่นั่นเองนะครับนี่ดูดิฮะนี่คือท่าชุบดาบเป็นสีทองนะครับแล้วก็นี่ถือได้2อันนะฮะโคตรเท่เลยโจมตีหนักนะฮะนี่โจมตีหนักนะครับถ้าชาร์จนะฮะนี่ชาร์จจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับนี่ไงเราชาร์จจึ๊กๆๆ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 
ชวิงโย่ชิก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 โอ้โชว์กะจะหาวิวสวยๆเนี่ยโอ้โหชิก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 โอ้โหแต่เหมือนโดนสกัดง่ายเหลือเกินชิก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 ฮ่าฮ่าเท่ดีนะฮะไปแอบโจมตีไอ้นี่จากข้างหลังดีกว่านะครับท่าทางจะเพลินเพลินอยู่ละน้องจิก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 ดาบนี้เก็บได้ที่ไหนนะครับเรามาดูกันนะฮะนี่ดาบนี้นะครับตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะฮะมันคือเกาะนี้นั่นเองเราถ้ามีโอกาสได้ทำเควสของเนฟลีนะฮะเราจะได้กลับมาเอาเหยี่ยวที่นี่นะครับแล้วเราก็ต้องมาเจอกับตัวนี้ด้วยนะฮะอยู่ที่นี่นั่นเองคือจุดเริ่มต้นของเรานะครับนี่ตรงนี้นะครับแล้วก็จะดรอปดาบเล่มนี้มาเป็นไงเล่าเฟงหล่อนะแล้วท่าก็ไม่เหมือนใครด้วยเป็นลิขสิทธิ์ของเจ้าดาบนี้เลยนะครับเนี่ยเรียกว่าไม่มีอะไรที่ทำได้เหมือนกับดาบเล่มนี้อีกเลยนะครับฟึบนี่เท่เปล่าชุบโปซะชุบมือเป็นไงเล่ากาดเท่สวยไปอีกแบบนะเนี่ยมีสองเล่มดาบที่เท่มากๆจึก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 ก็ฝากเพื่อนๆมาเก็บด้วยนะครับบอกเลยเอาไปใช้มันมากจึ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 กไม่รู้มันแทงสักกี่ทีเนี่ยแต่ถ้าฟันธรรมดานะครับฟันธรรมดากดโจมตีหนักนะฮะทีเดียวมันก็แทงสวนขึ้นมาอย่างนี้เนี่ยจวกชั่วแต่ถ้ากดค้างนะครับจึ๊กก็จวกจวกจวกไม่รู้จะจ้วงอะไรนะแต่มันเร็วมากเลยนะจวกจวกฟิงหล่อเท่ชวิงหล่อเท่ชวิงฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ